mobilize the faith community against apartheid นะครับเป้าหมายหลักก็คือเป็นการพยายามสร้างจิตสำนึกในบรรดาขบวนการนักบวชขบวนการศาสนาด้วยกันนะฮะให้เข้าใจถึงความอายุติธรรมที่เกิดขึ้นในแอฟริกาใต้ Because apartheid was not just a justice issue, it was not just a human rights issue, it was not just a political issue, it was also a faith issue. นะครับเพราะว่าปัญหาการเหยียดผิวเนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาสิทธิมนุษยชนไม่ได้เป็นปัญหาการเมืองอย่างเดียวแต่เป็นปัญหาด้านศาสนาด้วยนะในความเห็นท่าน Because the regime claimed divine guidance for what they did. นะครับรัฐบาลผิวขาวอ้างหลักธรรมทางศาสนาเพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับการสนับสนุนการเหยียดผิว They even wrote into the last of the white constitutions, they wrote in the preface, guided by God from generation to generation. นะครับในรัฐธรรมนูญฉบับสุดท้ายของรัฐบาลผิวขาวมีการเขียนไว้ในคำปรารภด้วยว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่ได้รับการชี้แนะจากเบื้องบนนะจากพระเจ้าซึ่งสืบทอดมาหลายชั่วคน So they worshipped a racist God. ก็เป็นการบูชาพระเจ้าที่เหยียดผิวนะครับ Not a God who created us all with the divine image. นะครับไม่ใช่พระเจ้าที่สร้างให้ทุกท่านมีความศักดิ์สิทธิ์ในตัว So when I was bombed, I was sent messages of prayer, love and support from people all over the world. นะครับหลังจากที่ท่านถูกระเบิดเนี่ยก็ได้รับนะฮะข้อความได้รับกำลังใจจากทั่วโลกนะที่ส่งมา By Christians and Jews and Muslims and Buddhists and Hindus and atheists. นะครับทุกชาติทุกศาสนานะคริสต์ยิวนะครับฮินดูนะครับพุทธ And so the way I like to express it is to say that my story was acknowledged, reverenced and recognized. นะครับเท่ากับเป็นการประกาศยอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับท่านเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะฮะ And my story was given a moral context. เป็นการยอมรับว่ามันเป็นเรื่องที่มีเนื้อหาทางศีลธรรมเรื่องสิ่งที่เกิดขึ้นที่ถูกระเบิด By that I mean that people said what happened to you was wrong. นะครับหลายคนก็บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับท่านไม่เป็นธรรมนะเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง Often when people's rights are violated, the moral order is inverted and good is called bad and bad is called good. นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ไม่เป็นธรรมก็คืออะไรที่มันเป็นสิ่งที่ชั่วกลายเป็นสิ่งที่ดีอะไรเป็นสิ่งที่ดีกลายเป็นสิ่งที่ชั่วไปนะครับ The victims are blamed for being the victims. นะครับคนที่เป็นเหยื่อก็ถูกประณามว่าสมแล้วที่เป็นเหยื่อ We are torturing you because you're a bad woman. ที่ต้องทรมานคุณเพราะว่าคุณเป็นผู้หญิงไม่ดี We see this in gender-based violence. เป็นความรุนแรงเนื่องจากเพศสภาพที่เกิดขึ้น The man who beats a woman says, "It is because you are a bad woman." นะครับผู้ชายตีผู้หญิงก็ประณามว่าเป็นเพราะเธอไม่ดีนะผู้หญิงไม่ดีถึงต้องถูกตี So the moral order is inverted. นะครับเป็นความวิปริตของหลักทางศีลธรรมในใจเรา And people wait for the day when it is said, "No, what was done to you was wrong." นะครับแต่ว่าก็คนที่เป็นเหยื่อก็รอวันที่จะบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรามันไม่ถูกต้องอ่ะที่เราจะต้องถูกทำแบบเนี้ย Let me come back to the point that my story was acknowledged. ก็คือการคือถึงวันที่คนยอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับท่านเนี่ยไม่ถูกต้อง I want to make the distinction between knowledge and acknowledgement. ไม่เหมือนกันนะครับระหว่างสิ่งที่เราเรียกว่าความรู้กับการยอมรับนะ knowledge and acknowledge นะครับ So for example, maybe there's abuse happening in a family. There's abuse happening in a family. นะครับเมื่อเกิดการตีกันในครอบครัวนะการปฏิบัติมิชอบในครอบครัวเนี่ย Everybody knows about it.
นะทุกคนรู้ว่าเป็นเรื่องความรุนแรงนะความรุนแรงในครอบครัวเนี่ย but it's a guilty secret. แต่ว่าปิดมันไว้นะปิดไว้เป็นความลับ So there is knowledge, but there's no acknowledgement. มีความรู้แต่ไม่มีการยอมรับสิ่งว่ามันเกิดขึ้นนะคือทุกคนรู้แต่ไม่ยอมรับว่ามันเกิดขึ้น But I learned something very important from the Sami people. นะครับท่านได้เรียนรู้จากกลุ่มชาติพันธุ์ที่ชื่อว่าซามีนะกลุ่มซามี The Sami people are the indigenous, sometimes called the reindeer people of the northern part of Norway, Sweden, Finland, some in Russia. นะครับก็เป็นชนเผ่านะชาติพันธุ์ที่อยู่ทางสแกนดิเนเวียนะทางฟินแลนด์ตอนเหนือฟินแลนด์นะทางบางส่วนในรัสเซีย Some of them said, our church has acknowledged their part in our oppression, and they said they were sorry. นะครับทางชาติพันธุ์เขาก็บอกว่าศาสนาจักรของเขาทางศาสนาจักรทางนั้นเนี่ยยอมรับประกาศยอมรับว่ามันมีการกดขี่กลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มพื้นเมืองที่เกิดขึ้น So they said there was acknowledgement. อันนี้คือที่เราเรียกว่าการยอมรับนะ acknowledgement เนี่ย They said the problem is มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่ง that the mainstream of the society has no knowledge about what is being acknowledged. ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าศาสนาจักรยอมรับว่ากดขี่ชนพื้นเมืองแต่ไม่ได้มีการเผยแพร่ความรู้ให้สังคมรู้ว่าและไอ้ที่กดขี่ยังไง So people who have been oppressed, people who have been violated, นั้นคนที่ถูกกดขี่คนที่ถูกละเมิดเนี่ย carry in their hearts and their souls the memory of what was done to them. นั้นคนที่ถูกกดขี่คนที่ถูกละเมิดก็ต้องเก็บความทรงจำที่เป็นบาดแผลว่านั้นไว้ในใจตัวเองมันไม่ได้ประกาศยอมรับออกไป They carry the memory across generations. ต้องเก็บความทรงจำนั้นไปข้ามรุ่นคนไปอีก Where often the mainstream of the society remains in ignorance and denial. โดยปล่อยให้คนในสังคมส่วนใหญ่ไม่รับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับหรือปฏิเสธว่าไม่ได้เกิดบาดแผลเช่นนั้นขึ้น I suppose in a way the latest version of this in the world is the Me Too movement. นะครับเหมือนกับขบวนการ Me Too นะขบวนการที่เขารณรงค์เรื่องการลวนลามผู้หญิงนะที่เกิดขึ้น Many men saying, "Really? We didn't know." แล้วผู้ชายจำนวนมากก็บอกจริงเหรอมันเกิดเรื่องนี้ขึ้นไม่เห็นรู้มาก่อนเลย But I've heard no woman say, "We didn't know." แต่ไม่มีผู้หญิงบอกว่าฉันไม่รู้นะคือผู้หญิงรู้แต่คนผู้ชายไม่รู้ So I'm suggesting to you that knowledge and acknowledgement are a useful pair of spectacles to look at any situation in the world. นะครับก็ลองใช้ไอ้แนวคิดที่แยกระหว่างสิ่งที่เป็นความรู้กับการยอมรับการรับรู้นะฮะว่าในการมองโลกนะฮะ A pair of spectacles to look at the family, the community, the nation, and between nations. นะครับเป็นแว่นตาที่ใช้มองความรุนแรงความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในครอบครัวหรือระหว่างประเทศ I want to speak about my story in another way. อยากจะพูดถึงชีวิตตัวเองจากอีกมุมหนึ่ง I say my story is a journey from victim to survivor to victor. นะครับเป็นชีวิตจากคนที่เป็นเหยื่อมาเป็นผู้รอดชีวิตมาเป็นผู้ชนะ So the point I'm making is something terrible was done to me, so I'm a victim. เมื่อเกิดเหตุร้ายกับตัวท่านก็กลายเป็น victim นะกลายเป็นเหยื่อ I'm physically alive, so I'm a survivor. แต่เพราะว่าท่านสามารถเอาชนะไออาการบาดเจ็บทางร่างกายที่เกิดขึ้นได้ท่านเป็นผู้รอดชีวิตนะเป็น survivor. But survivor is still something very passive. แต่คนที่เป็นผู้รอดชีวิตก็ยังอยู่ในฐานะที่เป็นผู้รับ I've survived. ก็อย่างน้อยก็รอดชีวิตมาได้ And often people don't make the next step.
คนจำนวนมากไม่ไปต่อนะครับจากการเป็นผู้รอด The step of victory ก็คือการเป็นผู้ชนะนะ to move from being I hope the translation is not going to get complicated the step from moving from being an object of history to becoming a subject of history once more นะครับจากการเป็นวัตถุทางประวัติศาสตร์มาเป็นผู้เขียนประวัติศาสตร์นะฮะ or if you think of life being like a river สมมติว่าชีวิตเหมือนแม่น้ำ the river flows ไหลไปแบบนี้ something terrible happens เมื่อมีอะไรที่เข้ามากระแทกทำลายแม่น้ำเนี่ย and easily our life becomes like a whirlpool ทำให้เกิดวังน้ำวนขึ้นมาในชีวิตของเรานะ we live life in terms of that moment in history life stops นะเหมือนชีวิตมันไม่เคลื่อนไปแล้วล่ะมันวนอยู่ที่เดิมตรงนั้นนะ physically alive spiritually dead นะครับกายภาพยังมีชีวิตอยู่แต่ในทางจิตวิญญาณมันตายแล้วนะมันวนอยู่ตรงนั้นแหละ I want to suggest to you that often the key first step in the long journey of healing lies in the power of acknowledgement นั้นขั้นตอนสำคัญนะที่จะนำไปสู่การเอาชนะบาดแผลตรงนี้ได้ก็คือการยอมรับนะ acknowledgement เนี่ยนะ that when my pain is heard and acknowledged I can begin to live my life again นะครับเมื่อมีคนมารับฟังบาดแผลความเจ็บปวดของเราเมื่อมีคนยอมรับว่ามันเกิดตรงนี้ขึ้นเนี่ยเราก็สามารถเยียวยาเริ่มต้นการเยียวยาได้ Obviously ideally it should be the perpetrator acknowledging คือโดยอุดมคติเนี่ยก็ควรจะเป็นคนที่กระทำกับเราเนี่ยมาพูดยอมรับว่าเขาได้ทำตรงนี้กับเรา But sometimes even in a safe space when my pain is able to be heard when in a safe space when my pain is able to be heard ก็ทำยังไงที่จะให้มีคนมารับฟังความเจ็บปวดของเราได้นะในพื้นที่ของเรา I can begin to leave victimhood behind I can begin sorry I can begin to leave victimhood behind นะทำให้สามารถสลัดทิ้งความเป็นเหยื่อไว้ข้างหลังได้ I think today they should pay you twice as much for your maybe when I leave he's going to push pins into my photograph so my story acknowledged reverenced recognized นะครับการยอมรับนะฮะการอ้างอิงนะฮะการตระหนัก victim survivor victor นะครับจากการเป็นเหยื่อนะมาเป็นผู้รอดมาเป็นผู้ชนะ Now I returned to South Africa having been away by that stage for 16 years นะครับก็กลับมาถึงเรื่องแอฟริกาใต้นะฮะที่ตอนนั้น and I discovered a damaged nation I discovered a damaged nation นะก็ได้พบความเสียหายที่เกิดขึ้นในประเทศ a nation damaged in our humanity เป็นความเสียหายต่อความเป็นมนุษยชาตินะฮะ damaged by what we had done เป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นจากน้ำมือของเรา by what had been done to us เป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการที่คนอื่น by what we failed to do จากการที่เราไม่ทำอะไรบางอย่างทำให้เกิดความเสียหายขึ้น and all of us with stuff inside of us นะครับหลายคนก็ติดอยู่ในใจของเรานะบาดแผลความเสียหายตรงนั้น I was struck by the first film that we saw that spoke of not simply having cerebral education but education that involves the heart and the spirit นะครับก็เหมือนที่เราดูวิดีโอของเสมนะฮะก็เป็นเรื่องของความรู้ที่มันไปพ้นจากหัวสมองนะไปถึงหัวใจด้วย Healing will not come by an intellectual exercise การเยียวยาไม่ได้เกิดขึ้นจากเรื่องการความรู้หรือพุทธิปัญญาอย่างเดียว We have to deal with the things that have damaged our spirit and damaged our heart เราต้องจัดการกับสิ่งที่เกิดขึ้นในระดับจิตวิญญาณในระดับหัวใจ
The poison lies not on what we think about the past, but in what we feel about the past. นะครับไม่ใช่แค่ผลล้ำลึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นที่เป็นพิษในชีวิตเท่านั้นเองนะแต่ต้องมีการเยียวยาในระดับลึกซึ้ง And I realized that for millions and millions of South Africans, unlike me, their stories had not been acknowledged and reverenced and recognized. สิ่งที่ท่านคิดถึงในตอนนั้นเนี่ยก็คือว่าความเสียหายบาดแผลที่เกิดขึ้นกับคนแอฟริกาใต้เป็นล้านๆเนี่ยไม่ได้ถูกยอมรับอ่ะไม่มีคนมารับฟังไม่มีคนยอมรับว่ามันเกิดขึ้น No one had said what happened to you was wrong. ไม่มีคนกล้าที่จะออกมาบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณอ่ะมันไม่ถูกนะไม่ใช่ว่าคุณสมควรจะถูกทำแบบนั้น So for millions of South Africans, all they had was their victimhood. สิ่งที่คนแอฟริกาใต้รู้สึกในตอนนั้นก็คือเหยื่อยังไงก็เป็นเหยื่อนั่นเอง When we became a democracy in South Africa, we were faced with two giant questions. นะครับคำถามสำคัญสองอย่างตอนที่แอฟริกาใต้เข้าสู่ยุคประชาธิปไตยก็คือ One was about water and electricity and education and healthcare and jobs for our people. อันแรกก็แน่นอนเป็นเรื่องการศึกษาเรื่องของน้ำไฟเรื่องของความเป็นอยู่เศรษฐกิจที่ดี A question that we will be seized with for several generations. เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมายาวนานหลายชั่วคน But the other question we were seized with is, what about the past? นะครับคำถามที่สำคัญอีกอันหนึ่งในยุคประชาธิปไตยของแอฟริกาใต้ก็คือและจะจัดการกับอดีตยังไง You know, when countries have had a terrible past, the favorite option of countries through history across the world is to say, let us bury and forget what happened. นะครับก็สำหรับประเทศที่มีอดีตที่โหดร้ายแบบนี้นะครับหลายประเทศก็อาจจะใช้วิธีลืมมันไปซะนะครับแล้วก็ก้าวข้ามมันไป What a wonderful idea. ก็เจ๋งนะ The only problem, it has not worked nowhere yet. แต่ว่ามันไม่ได้มีประโยชน์มันไม่เวิร์กนะฮะ And if you look at present conflicts across the human family, นะครับถ้าเราดูความขัดแย้งสงครามที่เกิดขึ้นในประเทศต่างๆเนี่ย a key element of many conflicts, not the whole, but a key element is the unhealed wounds of the past. นะครับสาเหตุสำคัญที่ความขัดแย้งมันไม่จบเนี่ยก็เพราะว่าบาดแผลมันไม่ได้รับการเยียวยาบาดแผลในอดีต So we live at a time in world history where the unhealed wounds of the past have come back to bite us. ยุคนี้ที่มันวุ่นวายก็เพราะว่าบาดแผลในอดีตเนี่ยมันไม่เคยได้รับการเยียวยาแล้วมันกลับมาหลอกหลอนเรา You know, when we think about society, เหมือนเราคิดถึงสังคมเนี่ย we talk about the politics, the sociology, the economics. เมื่อพูดถึงเรื่องสังคมวิทยาพูดถึงเรื่องการเมืองนะฮะ When we think of the individual, we think psychologically, sexually, emotionally, spiritually. นะครับเวลาเราคิดถึงบุคคลในระดับบุคคลเนี่ยเราคิดถึงในเรื่องจิตวิทยานะครับเราคิดถึงในเรื่องวัฒนธรรมสังคมของเขา But we fail to look at the psychological, emotional, and spiritual dimension of the nation. แต่ว่าคือเรามองในระดับบุคคลแต่เราไม่ได้มองในระดับสังคมในระดับประเทศที่เป็นเรื่องของจิตวิทยาในระดับประเทศ So healing of memories is not an alternative to dealing with the political, social, and economic questions. นะครับก็การเยียวยาความทรงจำก็เป็นทางเลือกหนึ่งในการแก้ปัญหานะฮะความบาดแผลในสังคมนั้น We have to create just participatory economic systems. เราต้องสร้างให้เกิดระบบเศรษฐกิจที่เป็นธรรมนะเท่าเทียม But even as we do that, we have to deal with the psychological, emotional, and spiritual. แต่มันก็จะมีมิติในทางจิตวิทยาในทางจิตวิญญาณนะในทางอารมณ์ที่เราต้องจัดการด้วย The lovely Nata who interviewed me for television a few minutes ago asked me the question and said, some people have said there should be a Truth and Reconciliation Commission in Thailand. What do you think?
นะครับตอนท่านให้สัมภาษณ์ทางทีวีไทยนะฮะก็มีการตั้งคำถามว่ามีความเห็นยังไงถ้าจะมีการตั้งคณะกรรมการในแบบ TRC เนี่ยนะคณะกรรมการสมานฉันท์ในเมืองไทย And my response was that it's the wrong question. ท่านบอกว่าเป็นคำถามที่ผิด You know, South Africa became in the world the most well-known Truth and Reconciliation Commission. ก็เรียกได้ว่าแอฟริกาใต้นะฮะเป็นตัวอย่างของคณะกรรมการสมานฉันท์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในโลกแหละ And people foolishly think it was the first. หลายคนไปคิดเอาเองว่ามันเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกที่นั่น Actually, it was about the 13th. 13 Yeah. ครั้งที่ 13 นะฮะไม่ใช่ครั้งแรกในโลกนะ TRC ที่แอฟริกาใต้ And to answer the question of how do we deal with the past, we as a people look to Latin America. นะครับทางแอฟริกาใต้ตอนนั้นเขาก็มองไปที่บทเรียนของละตินอเมริกาก่อนเหมือนกัน Particularly to Chile and Argentina. ชิลีอาร์เจนตินานะครับโดยเฉพาะ And there've been many commissions since then. นะครับก็ตอนนั้นยังไม่ได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมา Some of them foolishly looked at our successes and didn't look at the parts we failed. นะบางคนอาจจะหลงคิดไปว่าเราเป็นตัวอย่างที่สำคัญนะตัวอย่างเดียว Some of them collapsed. บางคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาก็ล้มเหลวนะที่จะทำเลียนแบบเขาเนี่ยนะ Some of them were better than ours. บางคณะก็ดีกว่า But as I said to Nata, the question is not should we have a Truth and Reconciliation Commission. The question is how do we deal with the past. That is the question. ครับคำถามจริงไม่ใช่ว่าควรจะมี TRC ไหมคำถามก็คือจะจัดการกับอดีตยังไง And you see, no context in the world is the same. เพราะว่าแต่ละประเทศก็มีบริบทไม่เหมือนกัน But we can give each other hope, courage, inspiration. เพียงแต่ว่าตัวอย่างของประเทศหนึ่งมันก็สร้างแรงบันดาลใจนะสร้างความหวังทำให้เรากล้าหาญได้ Now, our institute works all over the world. นะครับทางสถาบันของท่านก็ทำงานทั่วโลกนะครับ And I keep going to countries for the first time. ก็บางทีก็ไปหลายประเทศก็เพิ่งไปอ่ะนะเหมือนอย่างประเทศนี้ And often when I go to a country for the first time, เวลาที่ไปประเทศไหนเป็นครั้งแรกเนี่ย they say, healing of memories won't work here. นะก็จะมีคนมาทักต่อท่านว่าไอการเยียวยาความทรงจำมันคงใช้ได้นะที่เนี่ย They say, because we're Muslim, เพราะว่ามีมุสลิมอยู่ because we're Buddhist, เพราะเราเป็นพุทธ because we have a different economy, เพราะว่าเรามีเศรษฐกิจอีกแบบหนึ่ง because we have a different history. มีประวัติศาสตร์อีกแบบหนึ่ง And then we begin to do our work. แล้วก็เริ่มทำงานนะฮะ And they say, oh, it works. แล้วก็เราก็บอกว่ามันใช้ได้ไอ้ระบบเนี้ยไอ้ TRC เนี่ย You see, if you're part of the human family, เราเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวมนุษย์ and I've heard allegations that Thailand is part of the human family. ก็ประเทศไทยก็คงใช่นะฮะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวมนุษย์เนี่ย So like every other people on earth, ก็เช่นเดียวกับเพื่อนมนุษย์คนอื่นๆเนี่ย we travel our earthly journeys. เราก็มีการเส้นทางการเดินทางเหมือนกันเหมือนประเทศอื่นในโลกเนี่ย And part of our earthly journey, individually and collectively, there will be pain and trauma. นะครับทั้งการเดินทางในส่วนบุคคลทั้งการเดินทางในระดับประเทศซึ่งผ่านความเจ็บปวดผ่านความทุกข์ยากหลายอย่าง And that pain and trauma will either cause us to grow or to diminish. นะครับความเจ็บปวดตรงนั้นก็อาจจะทั้งทำให้เราเติบโตขึ้นหรืออาจจะทำให้เราตัวเล็กลง It will either deepen hatred and bitterness. อาจจะทำให้เกิดความขมขื่นความเจ็บแค้นในใจ Or it will cause us to grow in kindness, generosity, and compassion. หรืออาจจะทำให้เราเกิดความเมตตาอารีนะมากขึ้นก็ได้ But I've learned as I travel the world that there's only one human family. แต่จากประสบการณ์ที่ท่านเดินทางมาทั่วโลกก็คือว่าเราเป็นครอบครัวเราเหมือนกันนะเป็นครอบครัวมนุษย์เหมือนกัน And in that human family, all of us are capable of doing horrible things. ทุกคน
นะครับมีศักยภาพความสามารถที่จะทำความชั่วได้พอๆกัน All of us are capable of generosity and kindness. ทุกคนนะครับมีความสามารถที่จะเอื้ออารีมีเมตตาต่อกันได้เหมือนกัน Now my brother Mu has just signaled that I should speak for another 4 hours. นะก็จะไม่พูดให้เกินเวลานะฮะ He does not know that I was inspired by Fidel Castro. ก็ท่านได้รับแรงบันดาลใจจากท่านฟิเดลคาสโตรนะ Who could speak for 8 hours without going to the toilet. ท่านคาสโตรก็พูด8 ชั่วโมงไม่ต้องเข้าห้องน้ำ But I just want to thank you for the opportunity to share with you. ก็ต้องขอบคุณที่ให้โอกาสมาแลกเปลี่ยนนะครับ And I'm honored to be in this beautiful land with these beautiful people for the first time. ก็ขอบคุณยินดีที่ได้อยู่ในประเทศและผู้คนที่สวยงาม And my final comment is this. ความเห็นสุดท้าย The future of humanity อนาคตของมนุษยชาติเนี่ย is not a Buddhist future. ไม่ใช่อนาคตแบบพุทธ It's not a Muslim future. ไม่ใช่อนาคตแบบมุสลิม It's not a Christian future. ไม่ใช่อนาคตของคริสเตียน It is an interfaith future. แต่เป็นอนาคตของศาสนาที่ร่วมกันนะการสานศาสนา And if we want our children and our grandchildren to live in peace, ถ้าเราต้องการให้ลูกหลานเราอยู่ในสันติสุข we ourselves will learn to not just tolerate but reverence and respect the wisdom of different faiths and ideologies. ครับถ้าเราต้องการให้ลูกหลานเราอยู่ด้วยความสงบสุขเราต้องเรียนรู้ที่จะอดออมต่อการเคารพต่อกันเคารพเพื่อนระหว่างศาสนา To receive the jewels that all faiths and traditions and cultures have to offer the human family. นะครับยอมรับคุณค่าของศาสนาของความเชื่อต่างๆที่มีคุณค่าต่อครอบครัวมนุษย์ต่อมนุษยชาติ Now I don't know about you, but I think the translator made a beautiful speech. Thank you.